นิทานเรื่องเจ้าเต่ากับลมแรง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าเต่าตัวหนึ่งชื่อว่าต้อมอาศัยอยู่ในป่าริมลำธารต้อมเป็นเต่าที่เดินช้าและขี้อายมักไม่กล้าออกไปทำอะไรใหม่ๆเพราะกลัวว่าจะล้มเหลววันหนึ่งลมแรงพัดมาทำให้บ้านของสัตว์หลายตัวเสียหายต้อมเห็นเพื่อนสัตว์ต่างช่วยกันซ่อมบ้านของกันและกันไม่ว่าจะเป็นนกที่เอากิ่งไม้มาช่วยกระรอกช่วยถือใบไม้ส่วนเจ้าลิงปีนขึ้นไปซ่อมหลังคาต้อมรู้สึกอยากช่วยแต่ก็ลังเลเราช่วยได้หรอเราทำอะไรไม่เก่งเลยต้อมคิดในใจแต่เมื่อเห็นกระต่ายตัวหนึ่งกำลังจะโดนกิ่งไม้ใหญ่ล้มทับต้อมรีบคลานไปช่วยผลักกระต่ายออกทันเวลาแม้ตัวเองจะถูกกิ่งไม้กระแทกเล็กน้อยก็ตามเพื่อนสัตว์ทุกตัวต่างขอบคุณต้อมและช่วยกันรักษาแผลให้เขาวันนั้นต้อมได้รู้ว่าการกล้าทำดีไม่ต้องเก่งแค่ตั้งใจก็พอนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความดีไม่จำเป็นต้องเริ่มจากความเก่งแต่ต้องเริ่มจากความกล้าแม้เราจะยังไม่มั่นใจในตัวเองแต่ถ้าเรากล้าทำสิ่งที่ถูกต้องก็สามารถเป็นคนที่มีคุณค่าได้